ผมได้รับกล้องติดรถมาตัวหนึ่งเป็นกล้องติดรถของ DDPI นะครับเป็นรุ่น DDPI Z40 พูดถึงกล้องติดรถเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมว่าใช้คำนี้ได้เหมือนกันมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้ภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยเมื่อไหร่ซึ่งภาพที่เราจะต้องใช้จากกล้องหน้ารถอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของอุบัติเหตุเท่านั้นอย่างที่เราเห็นตามข่าวหรือว่าตามโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับภาพจากกล้องหน้ารถมีหลากหลายเรื่องราวมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการทะเลาะวิวาทเรื่องของการที่มีคนเข้ามาทำร้ายร่างกายมีคนเข้ามาทำลายทรัพย์สินนะครับถ้าใครที่กำลังมองหากล้องติดรถสักตัวหนึ่งในราคาที่ไม่สูงมากมีคุณภาพในเรื่องของภาพที่ดีมีความคมชัดในระดับหนึ่งมีฟังก์ชันให้ใช้พอประมาณผมว่ากล้องรุ่นนี้ที่ผมได้รับมานี้ DDPI Z40 จากที่ผมได้ลองใช้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา DDPI Z40 นะครับเป็นกล้องติดรถที่มีความละเอียดในระดับ 2K ภาพที่ได้ก็จะมีความคมชัดในระดับหนึ่งสำหรับกล้องรุ่นนี้ DDPI Z40 นะครับเขามีให้เลือก3รุ่นราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2,999 บาทซึ่งราคาเริ่มต้น 2,999 บาทจะเป็นรุ่น DDPI Z40 GPS เหมาะสำหรับคนที่ต้องการกล้องหน้าเท่านั้นและมีฟังก์ชัน GPS ด้วยถัดมาจะเป็นรุ่น DDPI Z40 Duo ราคา 3,499 บาทรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแต่ไม่ต้องการฟังก์ชันในเรื่องของ GPS และอีกรุ่นหนึ่ง DDPI Z40 GPS Duo ราคา 3,899 บาทรุ่นนี้ก็จะได้ครบเลยนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมีฟังก์ชันในเรื่องของ GPS ด้วย DDPI Z40 ในส่วนของกล้องหน้าอย่างที่บอกไปว่าตัวกล้องนะครับมีความละเอียดระดับ 2K เป็นความละเอียดที่เพียงพอแล้วที่จะได้ภาพที่คมชัดในระดับหนึ่งตัวเซ็นเซอร์รับภาพนะครับเขาใช้เซ็นเซอร์รับภาพของ Sony ด้วยก็จะช่วยให้ภาพมีความคมชัดขึ้นอีกนะครับรวมทั้งยังเห็นรายละเอียดต่างๆภายในภาพได้ดีขึ้นและทาง DDPI ยังได้ใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า Real Q Image มาให้ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยปรับความสว่างของภาพให้สว่างขึ้นสีสันของภาพสดใสมากขึ้นสำหรับกล้องหลังก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 1080p คุณสมบัติอื่นๆที่น่าสนใจของกล้องรุ่นนี้การบันทึกภาพเขาจะมีระบบที่เรียกว่า D2 Safe เป็นการบันทึกภาพ2ส่วนระบบจะบันทึกภาพทั้งในส่วนของ Memory Card และในส่วนของ NAND Flash ซึ่งเป็นหน่วยความจำของตัวกล้องนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าอยู่ๆ Memory Card เกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาภาพจะไม่ได้รับการบันทึกDDPI Z40 ใช้แบตเตอรี่แบบ Super Capacitor แบตเตอรี่แบบนี้จะมีคุณสมบัติในการทนอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นได้ค่อนข้างดีอย่างที่เราเห็นกันนะครับกล้องติดรถจะถูกติดอยู่บนกระจกหน้ารถเป็นจุดที่รับแสงแดดโดยตรงและถ้าเราจอดรถอยู่กลางแดดโดยที่ไม่มีการเปิดแอร์อุณหภูมิภายในตัวรถจะค่อนข้างสูงซึ่งการใช้แบตเตอรี่แบบนี้ก็เหมาะสมกับอุปกรณ์แบบนี้ที่จะต้องทำงานอยู่ภายใต้อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงมีฟังก์ชันในเรื่องของ Parking Monitor สำหรับคนที่อยากได้กล้องติดรถที่สามารถบันทึกภาพได้ตลอด 24 ชั่วโมงแม้เราจะจอดรถทิ้งไว้ก็ตามสามารถที่จะย้อนดูภาพได้ว่าตอนที่เราไม่อยู่ในรถตอนที่เราจอดรถทิ้งไว้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างฟังก์ชันนี้จะต้องใช้ร่วมกับสายไฟอีกชุดหนึ่งนะครับเรียกว่า Hardwire Kit สำหรับฟังก์ชัน GPS จะเป็นการแสดงข้อมูลในเรื่องของตำแหน่งเส้นทางความเร็วของรถซึ่งการแสดงข้อมูลในส่วนของ GPS จะมีทั้งการแสดงข้อมูลแบบปกติและการแสดงข้อมูลผ่านกราฟิกสวยๆนะครับเป็นฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า Sense Reality 2.0 เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งในการแสดงผลของกล้องรุ่นนี้นอกจากเรื่องของคุณสมบัติที่บอกไปนะครับของกล้องรุ่นนี้สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของรูปทรงของตัวกล้องและการติดตั้งตัวกล้องที่เขาออกแบบมาจะเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ขนาดไม่ใหญ่มากเหตุผลที่เขาออกแบบเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับขนาดไม่ใหญ่มากแบบนี้ก็เพื่อไม่ให้บังสายตาจนเกินไปเวลาที่เราติดตัวกล้องบนกระจกหน้ารถและการที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับทำให้มีพื้นที่ที่จะติดตั้งจอมีหน้าจอในตัวด้วยกล้องรุ่นนี้นะครับ DDPI Z40 มีหน้าจอในตัวเป็นหน้าจอ IPS ขนาด 2 นิ้วในการติดตั้งตัวกล้องบนกระจกหน้ารถเขาออกแบบให้มีฐานรองหรือว่าแบ็กเก็ตด้วยนะครับเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบเพราะว่าหลังจากที่เราติดตัวกล้องบนกระจกหน้ารถไปแล้วถ้าเราต้องการถอดตัวกล้องออกจากกระจกเราสามารถถอดตัวกล้องออกได้ง่ายๆเลยนะครับก็แค่ปลดล็อกตัวกล้องออกจากฐานรองแค่นั้นและสามารถใส่กลับเข้าไปนะครับได้แบบง่ายๆในการติดตั้งกล้องหน้าให้ติดตั้งใต้กระจกมองหลังการกำหนดตำแหน่งในการติดตั้ง
อย่าลืมเผื่อระยะของสาย power และสายที่เชื่อมต่อสัญญาณไปยังกล้องหลังถ้าเราติดตัวกล้องนะครับถ้าเรากะระยะตัวกล้องชิดกับขาของกระจกมองหลังมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะเสียบสาย power กับสายที่เชื่อมต่อกล้องหลังไม่ได้กล้องหน้ามีมุมมองกว้าง140องศาเลนส์กล้องสามารถปรับก้มเงยได้นะครับส่วนกล้องหลังมุมมองกว้าง125องศาเลนส์กล้องหมุนได้360องศา DD-PI Z40 รุ่นนี้รองรับภาษาไทยด้วยในการตั้งค่าอย่างที่บอกไปเราสามารถตั้งค่าที่ตัวกล้องได้เลยแต่ถ้าใครรู้สึกว่าสะดวกที่จะดูภาพหรือว่าตั้งค่ากล้องผ่านโทรศัพท์มากกว่าก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกล้องกับโทรศัพท์ได้ผ่านแอปพลิเคชันของ DD-PI ในเรื่องของการใช้งานและการตั้งค่าผมว่ากล้องรุ่นนี้เขาออกแบบมาได้ดีเลยนะครับสามารถใช้งานได้ง่ายการใช้งานต่างๆเนี่ยไม่ซับซ้อนอย่างในเรื่องของการตั้งค่าตัวกล้องเนี่ยนะครับสามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยากใช้งานได้ไม่ยากที่ตัวกล้องจะเห็นว่ามีปุ่มอยู่4ปุ่มปุ่ม4ปุ่มนั้นจากขวามือนะครับปุ่มขวามือจะเป็นปุ่มเปิดปิดพักหน้าจอถัดมาทางซ้ายนะครับจะเป็นปุ่มเปิดดูภาพที่บันทึกไว้นะครับเราสามารถดูภาพที่บันทึกไว้ในกล้องได้โดยกดปุ่มนี้ถัดมาอีกนะครับเป็นปุ่มเปิดปิดไมค์และปุ่มด้านซ้ายนะครับเป็นปุ่มเข้าสู่การตั้งค่าทั้งหมดของกล้องตัวนี้ก็จะมีทั้งปรับความดังของลำโพงสำหรับการแสดงภาพระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลังเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้แสดงภาพจากกล้องด้านหน้าหรือกล้องด้านหลังตั้งเวลาพักหน้าจอได้ตั้งความไวในการตรวจจับแรงกระแทกของระบบ G Sensor ได้การฟอร์แมต Memory Card การรีเซ็ตการตั้งค่าของกล้องนะครับรวมถึงถ้าใครต้องการที่จะเปลี่ยนภาษานะครับถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ในส่วนของเมนูการตั้งค่าตรงนี้ลองมาดูภาพตัวอย่างกันนะครับภาพจากกล้องหน้าและกล้องหลังของ DD-PI Z40 ในช่วงเวลาต่างๆตอนกลางวันตอนเย็นและตอนกลางคืนมาดูกันนะครับว่าภาพที่ได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างทีนี้ลองมาดูการต่อสาย Hardwire Kit กันนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ Parking Monitor ให้กล้องเนี่ยบันทึกภาพให้ตลอด24ชั่วโมงตัวสาย Hardwire Kit จะมาเป็นชุดแบบนี้ปลายด้านหนึ่งจะเป็น Type C ที่ใช้เสียบเข้ากับตัวกล้องส่วนอีกด้านหนึ่ง
จะมีสายไฟอยู่3เส้นนะครับเป็นสายที่เราต้องต่อเข้ากับกล่องฟิวที่ตัวรถสายไฟทั้ง3เส้นที่ว่านี้นะครับก็จะมีสาย VCC สาย ACC และสายกราวสาย VCC เป็นสายที่ต้องต่อกับฟิวของระบบไฟในรถที่มีไฟเลี้ยงตลอดเวลาแม้ว่าสวิตช์กุญแจจะปิดอยู่สาย ACC เป็นสายที่ต้องต่อกับฟิวของระบบไฟในรถที่จะมีไฟก็ต่อเมื่อสวิตช์กุญแจถูกเปิดหรือว่าสวิตช์กุญแจอยู่ในตำแหน่งออนใครที่ไม่มีมิเตอร์วัดไฟนะครับอาจจะลองหาซื้อเช็คแลมป์สักตัวหนึ่งตัวละ20กว่าบาทแค่นั้นก็จะช่วยให้สามารถเช็คไฟได้ง่ายขึ้นนะครับการหาจุดสำหรับสาย VCC ให้เราปิดสวิตช์กุญแจก่อนแล้วนำเช็คแลมป์ไปจิ้มที่ช่องเสียบฟิวนะครับเพื่อดูว่าช่องเสียบฟิวช่องไหนบ้างที่มีไฟอยู่ส่วนการหาจุดสำหรับสาย ACC ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจออนแล้วใช้เช็คแลมป์จิ้มดูนะครับว่าตอนที่สวิตช์กุญแจอยู่ในตำแหน่งออนช่องเสียบฟิวช่องไหนมีไฟบ้างเมื่อเช็คหาตำแหน่งไฟได้แล้วนะครับหาจุดที่จะต่อสาย VCC กับสาย ACC ได้แล้วนะครับต่อสายให้เรียบร้อยรวมถึงต่อสายกราวให้เรียบร้อยนะครับสายกราวเนี่ยให้ต่อกับน็อตตัวใดตัวหนึ่งที่ยึดกับตัวถังของตัวรถเพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งาน DD-Pi Z40 ในฟังก์ชัน Parking Monitor ได้แล้วนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับว่าจะให้กล้องบันทึกภาพแบบไหนบันทึกแบบ Time Lapse บันทึกแบบปกติหรือว่าบันทึกเฉพาะตอนที่ตัวรถมีแรงสั่นสะเทือนหรือว่ามีแรงกระแทกเกิดขึ้นมีฟังก์ชันให้ใช้งานพอสมควรเลยนะครับสำหรับ DD-Pi Z40 บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ DD-Pi Z40 เขามีให้เลือก3รุ่น DD-Pi Z40 GPS ราคา 2,999 บาท DD-Pi Z40 Duo ราคา 3,499 บาทและ DD-Pi Z40 GPS Duo ราคา 3,899 บาทถ้าใครสนใจผมลงลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้รีวิวนี้นะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ